วันนี้ฝนตกปรากฏว่ามีหอยครับมีหอยมาจับตามกำแพงเต็มไปหมดอันนี้คือหอยทากมาจับอยู่ตามกำแพงเต็มไปหมดเลยครับ